นี่ครับตะเกียงเจ้าพายุโคแมคโคแมนกระเช้าเล็กของเพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบลมใหม่นะครับนี่ครับการจุดติดครั้งแรกครับปั๊มลมแล้วครับเปิดวาล์วแป้นบิดครับเสียงลมเดินแล้วครับนี่ครับจุดติดแล้วครับลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งเลยครับไม่กระพริบลมเดินเสมอกลับมาใช้งานได้ปกติสมบูรณ์แล้วครับถ่ายคลิปแจ้งนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ